กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศพายุอุซางิฉบับที่ 14 เมื่อเวลา 5 นาฬิกาที่ผ่านมา รายงานว่าเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนอุซางิปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้ โดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างออกทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามประมาณ 60 กิโลเมตร มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆคาดว่าพายุจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุ depression และหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับในระยะต่อไป ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปยังประเทศเวียดนามตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการเดินทาง จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดและติดตามข้อมูลบนเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ตลอด 24 ชั่วโมงออกประกาศโดยนายภูเวียงประคำมินรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งจะมีการออกประกาศครั้งต่อไปในเวลา 11 นาฬิกา